เครื่องบินรบที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดของประเทศไทยในเรื่องปัจจุบันนี้ก็คือการจัดซื้อจัดหาเครื่องบินรบที่จะมาประจำการฝูงบิน F16 ที่อยู่ทางฝั่งโคราชนะครับนครราชสีมาซึ่ง F16 ที่อยู่ทางฝั่งโคราชเนี่ยมันก็จะหมดอายุเรียกว่าจะปลดประจำการแล้วเพราะว่าจากการที่มีการต่ออายุการอัปเกรดต่างๆมาเป็นเวลาพอสมควร F16 ล็อตนี้มันก็ได้เวลาที่จะมีการสิ้นสุดการรับใช้ประเทศชาติไทยของเรานะครับมันก็เลยมีการพยายามเร่งที่มีการจัดหาฝูงบินใหม่เพื่อที่จะมาทดแทน F16 ที่โคราชนี่แหละครับ